สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัวนี้นะคะแนนจะพามาทำเมนูแกงแบบไทยๆค่ะนั่นก็คือแกงคั่วสับปะรดหอยแมลงภู่นั่นเองค่ะก็เริ่มจากการตั้งกระทะนะคะแล้วก็ใส่น้ำมันค่ะพอน้ำมันเริ่มร้อนนะคะก็ใส่พริกแกงลงไปผัดค่ะหอมนะคะก็ใส่หัวกะทิลงไปค่ะแล้วก็ผัดให้เขาแตกมันเล็กน้อยนะคะพอเขาเริ่มแตกมันนะคะก็ใส่เป็นหอยแมลงภู่ที่เราแกะเอาแต่เนื้อไว้ค่ะใส่ลงไปเลยแล้วก็ใบมะกรูดนะคะใบมะกรูดฉีกให้เขาหอมขึ้นก็ผัดให้เขาให้เข้ากันค่ะพอเขาเข้ากันดีแล้วนะคะก็ใส่น้ำกะทิลงไปค่ะเอาแค่พอเขาให้เป็นน้ำขลุกขลิกนะคะเดี๋ยวรอให้เขาเดือดก่อนนะคะค่ะพอกะทิเริ่มเดือดนะคะเราก็จะมาปรุงรสกันค่ะเราจะปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะอันนี้ต้องระวังนิดนึงถ้าเกิดว่าพริกแกงของเราเค็มอยู่แล้วก็ใส่น้ำปลาน้อยหน่อยค่ะแล้วก็เป็นน้ำมะขามเปียกนะคะตามด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะคนให้น้ำตาลปี๊บละลายนะคะพอน้ำตาลปี๊บละลายนะคะก็ใส่สับปะรดลงไปเลยค่ะสับปะรดก็เลือกแบบไม่ต้องสุกมากนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราเอาลงไปต้มเดี๋ยวมันจะเละจนเกินไปค่ะเสร็จแล้วก็ใส่พริกชี้ฟ้าค่ะคนให้เข้ากันอีกครั้งนะคะเดี๋ยวเราก็จะรอให้เขาเดือดนะคะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันค่ะก่อนจะเสิร์ฟนะคะเรามาโรยด้วยใบมะกรูดนะคะเพิ่มสีสันแล้วก็ผงพริกชี้ฟ้าแดงนะคะค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูแกงคั่วสับปะรดหอยแมลงภู่นะคะชื่อเมนูเนี่ยอาจจะฟังดูแล้วทำยากนะคะแต่จริงๆแล้วทำง่ายมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับสูตรและวิธีการทำนะคะสามารถติดตามชมได้ทาง foodtower.tv ค่ะสำหรับวันนี้นั้นไปก่อนสวัสดีค่ะ